วัสดีครับคลิปนี้จะพามาดูการใช้เครื่อง Power Analyzer นะครับในการนำไปเก็บข้อมูลทางไฟฟ้านะครับที่ตู้ MDP เพื่อนำผลของการเก็บข้อมูลมาวิเคราะห์ค่าทางไฟฟ้านะครับไปดูครับผมเกริ่นนำนิดนึงนะครับสำหรับการที่เอาเครื่อง Power Analyzer มาติดตั้งเพื่อเก็บ Data เก็บข้อมูลพารามิเตอร์ทางไฟฟ้าเนี่ยเพื่ออะไรนะครับเพื่อประโยชน์ในการนำไปวิเคราะห์เกี่ยวกับทางด้านพลังงานก็ได้นะครับปัญหาทางด้านฮาร์โมนิกในระบบไฟฟ้าก็ได้ด้านคุณภาพไฟฟ้าก็ได้นะครับหรือว่าการวิเคราะห์เกี่ยวกับ power factor ในโรงงานก็ได้และยังมีอีกหลายๆส่วนนะครับที่มันสามารถนำไปวิเคราะห์และแก้ปัญหาได้นะครับจากในคลิปนะครับก็คือเป็นการตระเตรียมอุปกรณ์เครื่องมือนะครับซึ่งเราจะติดตั้งลงไปที่ตำแหน่งก็คือ Main Air Circuit Breaker ก็คือเบรกเกอร์หลักของระบบเลยนะเพื่อต้องการทราบข้อมูลซึ่งเป็นจุดที่สำคัญที่สุดจุดหนึ่งของระบบก็คือต้นทางของระบบไฟฟ้านะครับที่เห็นสีแดงๆก็คือเป็นเขาเรียกว่า flexible clamp นะครับ flexible clamp จะทำหน้าที่ในการแปลงกระแสนะครับแปลงกระแสและส่งเป็นสัญญาณเข้ามาที่เครื่องมือวัดนะครับก็ต้องใช้อุปกรณ์เซฟตี้นะครับที่เห็นเนี่ยก็คือเป็นถุงมือที่ใช้ในงานระบบแรงสูงสามารถทนแรงดันได้ 10,000 โวลต์นะครับไม่ใช่ถุงมือธรรมดาทั่วไปนะครับเป็นถุงมือที่ใช้เฉพาะงานการทำงานจำเป็นต้องใช้ความระมัดระวังนะครับเพราะว่าที่เห็นเนี่ยคือมีไฟนะครับไม่ได้ตัดไฟนะครับflexible clamp ตัวแรกติดตั้งไปเรียบร้อยแล้วทั้งหมดเนี่ยจะมี3ตัวสำหรับ3เฟสนะครับก็คือเฟส RST ถ้าเป็นบ้านเรานะครับตามมาตรฐานที่เคยใช้กันก่อนหน้านี้นะครับก็คือแดงเหลืองแล้วก็น้ำเงินFlexible Clamp ก็จะถูกติดตั้งทั้งหมด3เฟสนะครับเฟส RST นะครับอันนี้ก็ตัวที่2นะครับสำหรับเฟส S เป็นสีเหลืองในระบบของบ้านเรานะครับแต่เครื่องมือวัดเนี่ยมันเป็นเครื่องมือวัดที่มาจากทางยุโรปนะฮะเขาจะใช้มาตรฐานสีแตกต่างจากสีของเราเพราะฉะนั้นเวลาติดตั้งต้องมีสมาธินิดนึงมันจะสลับสีกันอยู่เพราะว่าทางยุโรปเนี่ยเขาจะใช้ดำแดงแล้วก็น้ำเงินจะมีสีน้ำเงินตรงกันนะฮะเฟส T นะครับสีน้ำเงินตรงกันแต่เฟส R กับ S เนี่ยเขาจะใช้ไม่ตรงกับเราต้องมีสมาธินิดนึงเพราะบางทีเวลาถ้ามันสลับขึ้นมาแล้วเนี่ยผลการวัดที่ออกมาเนี่ยมันจะคลาดเคลื่อนทันทีเพราะว่าเฟสมันผิดพลาด RST ถูกติดตั้งไปเรียบร้อยแล้วนี่ครับตอนนี้มีกระแสรันอยู่ในระบบเนี่ยทั้งหมดประมาณ 1,000 กว่าแอมป์เพราะฉะนั้นการทำงานเนี่ยจึงต้องทำด้วยความระมัดระวังอย่างยิ่งนะครับสำหรับผู้ที่ดูคลิปเป็นตัวอย่างแล้วจะไปทำก็ต้องระมัดระวังนะครับแล้วต้องใช้เครื่องมือให้ถูกต้องกับที่เราควรใช้งานระบบความปลอดภัยอะไรต่างๆมองข้ามไม่ได้นะครับที่มีความจำเป็นที่จะต้องไม่ดับไฟนะครับเนื่องจากความจำเป็นในหน้างานบางครั้งการดับไฟที่ตู้เมนสวิตช์บอร์ดไม่ใช่เรื่องง่ายตอนนี้กำลังจะคีบในส่วนของการวัดแรงดันนะครับ Flexible Clamp 3 ตัวนะเป็นการวัดกระแสแต่ที่คีบเป็นปาก
เป็นปากจิ้งจกนะครับเราจะคีบมาเพื่อวัดแรงดันจะมีทั้งหมด4เส้นก็คือเฟส R S T นะครับการทำงานก็อย่างที่บอกนะต้องระมัดระวังมากเพราะว่าไฟเนี่ยไม่ได้ตัดนะครับเนื่องจากความจำเป็นในหน้างานนะครับที่มีความจำเป็นที่จะต้องรันระบบอย่างต่อเนื่องจึงไม่สามารถที่จะตัดไฟมาเพื่อติดตั้งอุปกรณ์ได้การติดตั้งจึงจะต้องติดตั้งในขณะที่มีไฟแล้วก็เหลือเส้นสุดท้ายนะครับก็คือนิวตันนะครับก็จะครบทั้งหมดจากนั้นก็เสียบ power เข้าไปนะครับเป็นจ่ายพลังงานให้กับเจ้าตัว power analyzer แล้วก็เปิดเครื่องนะครับก็ทำการตรวจเช็คทบทวนนิดนึงว่าสายไม่มีการสลับเพราะอย่างที่บอกคือถ้าสายสลับเนี่ยมันมีการสลับเฟสขึ้นมาเมื่อไหร่ผลการวัดของเราเนี่ยมันก็จะออกมาได้ผลลัพธ์ที่ error ไปด้วยนะครับเมื่อการติดตั้งสายเครื่องมือวัดนะครับทั้งด้านกระแสทั้งด้านแรงดันเรียบร้อยแล้วเนี่ยที่เราจะต้องทำต่อมาก็คือการที่จะต้องเซตบอกเขานะครับบอกเครื่องมือวัดว่าโอเคเราใช้ flexible cam วัดนะเป็นแรงดันแบบ3เฟส4สายนะครับเราต้องกำหนดพารามิเตอร์ที่เราต้องการที่จะเก็บและที่สำคัญที่สุดคือเราต้องระบุในเรื่องของระยะเวลาที่ชัดเจนให้กับเครื่องว่าเราจะเริ่มสตาร์ทในการเก็บข้อมูลกี่โมงนะครับวันไหนแล้วก็ไปสิ้นสุดเวลากี่โมงที่เวลาวันเวลาที่ปลายทางก็ระบุให้ชัดเจนซึ่งในช่วงที่เครื่องเริ่มรันเนี่ยเขาก็จะทำการเก็บพารามิเตอร์ทั้งหมดนะครับที่ได้มาจากการตรวจวัดเนี่ยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเยอะมากนะครับสามารถที่จะเก็บได้ทั้งหมดประมาณ20กว่าพารามิเตอร์เราสามารถเอาพารามิเตอร์ในแต่ละส่วนเนี่ยมาวิเคราะห์ผลในได้ในหลายๆแง่หลายๆมุมนะครับพารามิเตอร์คืออะไรพารามิเตอร์ก็คือวัตต์วาโวลต์แอมป์นะครับ power factor กิโลวัตต์กิโลวานะครับอะไรต่างๆพวกนี้ซึ่งเป็นเขาเรียกว่าพารามิเตอร์ทางไฟฟ้ามีอยู่20กว่าตัวเนี่ยเราจะเอาผลของมันมาวิเคราะห์ในทางวิศวกรรมไฟฟ้านะครับได้ในหลายๆด้านนะครับก็หลังจากเราบันทึกข้อมูลเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยเครื่องมือก็จะถูกติดตั้งทิ้งไว้ตามระยะเวลาที่เราต้องการเช่น1สัปดาห์1เดือนอะไรก็ตามนะครับเมื่อครบตามเวลาแล้วเราก็จะกลับมาเก็บผลเครื่องมือวัดอีกทีหนึ่งสำหรับผู้ที่มีความสนใจในงานวิศวกรรมไฟฟ้านะครับเกี่ยวกับเรื่องงานบำรุงรักษานะครับงานซ่อมบำรุงระบบไฟฟ้าอะไรพวกนี้นะครับให้ติดตามช่องของ Elite Tech Channel นะครับช่วยกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ด้วยครับผมขอบคุณมากครับที่ติดตาม